สวัสดีค่ะก็กลับมาช่องรักสุขภาพอีกแล้วนะคะช่องของคนรักสุขภาพค่ะวันนี้เอาเมนูผัดเปรี้ยวหวานอกไก่มาฝากกันนะคะก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ก่อนค่ะขั้นตอนแรกเลยนะคะเราเริ่มกันเลยค่ะเราใช้น้ำมันมะกอกนะคะหลังจากนั้นค่ะนั้นนะคะนำกระเทียมลงไปเจียวนะคะพอเหลืองค่ะแล้วใส่อกไก่ลงไปนะคะร่นด้วยความรวดเร็วนะคะใส่สุกก่อนนะแล้วจะทำอย่างอื่นต่อนะคะจะใส่ส่วนผสมอย่างอื่นต่อนะคะเราต้องให้ไก่ในส่วนนี้สุกก่อนน้ำซุปเราใส่ตามชอบเลยนะคะเป็นการปรุงรสในตัวนะน้ำซุปคีโตนะคะอยู่ใต้คลิปนี้นะคะพอไก่สุกสักครู่นะคะเราก็จะเริ่มใส่แตงกวากันนะคะมะเขือเทศหอมใหญ่ค่ะรวมถึงนะคะต้นหอมก้อนนะคะใส่ไปเลยค่ะผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะรอให้ทุกอย่างสุกสักครู่ไวไหมเร็วด้วยนะคะซอสมะเขือเทศคีโตนะคะกันนะคะแล้วเดี๋ยวเราชิมรสตามชอบนะคะเราชอบรสไหนเราก็ปรุงตามสไตล์ของเรานะคะซึ่งส่วนตัวเนี่ยจะปรุงน้อยมากๆเลยนะคะเพราะว่ามันก็จะได้ความอร่อยอยู่แล้วนะคะจากในส่วนของนะคะมะเขือเทศซอสมะเขือเทศแล้วก็ในส่วนของซอสมันหอยนะคะเดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟกันค่ะเป็นไงมั่งคะเมนูทำง่ายลองไปทำกันดูค่ะสำหรับคลิปนี้ทีมงานรักสุขภาพก็ขอลาไปก่อนค่ะถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กันเลยจ้าและที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์ค่ะเพื่อบอกต่อคลิปดีๆเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ